ใจที่อ่อนโยนมีสติและมีความเข้าใจสามารถรับมือกับกิเลสได้ดีกว่าซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแอเลยนะครับแต่เป็นเรื่องของปัญญาในการมองเห็นสิ่งต่างๆอย่างที่มันเป็นจริงถามก็คือแล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะเพื่อให้เห็นภาพกันชัดขึ้นนะครับเราลองมาดูคำอุปมาที่ทรงพลังสัก3เรื่องกันซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจหลักการนี้ได้ง่ายขึ้นมากๆเลยลองจินตนาการตามกันดูนะครับถ้าเรากำทรายไว้ในมือให้แน่นที่สุดยิ่งออกแรงบีบมากเท่าไหร่ทรายมันก็จะยิ่งร่วงหล่นจากง่ามนิ้วเร็วขึ้นเท่านั้นจิตใจของเราก็ไม่ต่างกันเลยครับยิ่งพยายามบีบบังคับควบคุมอารมณ์มากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งดิ้นรนและรุนแรงขึ้นแต่ถ้าเราแค่ประคองมันไว้ในอุ้งมืออย่างอ่อนโยนมันกลับจะสงบนิ่งอยู่ตรงนั้นหรือจะเปรียบกับน้ำก็ได้ครับน้ำที่ถูกกวนจนขุ่นเนี่ยเราจะมองไม่เห็นเลยว่ามีอะไรอยู่ใต้น้ำบ้างแต่พอเราปล่อยให้น้ำนิ่งสนิทตะกอนต่างๆมันก็จะค่อยๆตกลงจนน้ำกลับมาใสแล้วก็มองเห็นทุกอย่างได้ชัดเจนจิตที่ถูกรบกวนด้วยแรงต้านก็จะขุ่นมัวเหมือนกันครับแต่จิตที่อ่อนโยนและสงบจะทำให้เรามองเห็นต้นตอของอารมณ์ตัวเองได้ชัดขึ้นอุปมาสุดท้ายนี่เห็นภาพชัดมากๆครับต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแกร่งแต่ว่าไร้ความยืดหยุ่นอาจจะหักโค่นลงง่ายๆเลยเมื่อเจอกับพายุแต่ต้นไม้ที่โอนอ่อนผ่อนตามแรงลมกับสามารถยืนหยัดอยู่ได้เสมอจิตที่ฝึกมาดีก็เป็นแบบนั้นแหละครับไม่ใช่ใจที่อ่อนแอแต่เป็นใจที่เข้าใจในธรรมชาติของทุกสิ่งเอาละครับพอเราเข้าใจหลักการผ่านคำอุปมากันไปแล้วทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าในสถานการณ์จริงๆของชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะเอาแนวคิดนี้ไปปรับใช้ได้ยังไงบ้างลองนึกถึงเหตุการณ์ที่น่าจะเจอกันบ่อยๆอย่างการถูกรถขับปาดหน้าดูนะครับจิตที่แข็งกระด้างเนี่ยจะพุ่งไปที่การตอบโต้ทันทีเลยเฮ้ยขับรถภาษาอะไรเนี่ยแต่จิตที่อ่อนโยนและมีสติจะแค่รับรู้จากข้างในว่าอ๋อตอนนี้ความโกรธกำลังเกิดขึ้นนะจากนั้นก็แค่เฝ้าดูความรู้สึกนั้นโดยไม่ต้องเข้าไปเป็นเจ้าของมันเหมือนกับเรากำลังแหงนหน้ามองก้อนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าไปอย่างช้าๆนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือเราไม่ได้พยายามจะหยุดความโกรธหรือกำจัดมันทิ้งไปนะครับเป้าหมายของเราคือการหยุดตามมันไปแค่รู้เท่าทันว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยให้มันแสดงตัวและจากไปตามธรรมชาติของมันเองพอเราฝึกฝนที่จะเฝ้าดูอารมณ์ของตัวเองแบบนี้บ่อยๆนะครับเราจะเริ่มค้นพบมุมมองใหม่ที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกเป็นการเปลี่ยนกรอบความคิดที่เราเคยมีต่อสภาวะด้านลบในใจเราไปอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวก่อนอื่นมาทำความเข้าใจคำว่ากิเลสในที่นี้กันก่อนนะครับว่ามันหมายถึงสภาวะทางจิตที่ทำให้ใจเราขุ่นมัวไม่ว่าจะเป็นความโกรธความโลภหรือความหลงซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเรามักจะมองว่ามันคือตัวร้ายแต่ถ้าเราจะลองมองมันในมุมใหม่ล่ะครับมุมที่เปลี่ยนจากที่เคยมองว่ากิเลสคือศัตรูที่เราต้องกำจัดให้สิ้นซากมาเป็นการมองว่ากิเลสคือครูที่ปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อสอนบทเรียนที่ล้ำค่าบางอย่างให้กับเราแล้วครูคนนี้สอนอะไรเราล่ะกิเลสสอนให้เราเห็นสัจธรรมข้อสำคัญที่สุดของชีวิตครับนั่นก็คือความไม่เที่ยงทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาความโกรธที่เคยรุนแรงก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปความสุขที่เคยท่วมท้นก็เหมือนกันการได้เห็นความจริงข้อนี้ซ้ำๆนี่แหละครับคือบ่อเกิดของปัญญาก่อนจะจบกันไปอยากจะชวนให้ลองถามตัวเองเบาๆดูครับว่าในชีวิตที่ผ่านมาแต่ละวันเนี่ยเราใช้ใจแบบไหนบ่อยกว่ากันระหว่างใจที่แข็งกระด้างที่คอยต่อสู้กับทุกเรื่องหรือใจที่อ่อนโยนที่พร้อมจะเรียนรู้จากทุกประสบการณ์